คุยกับนางเอกสาววิววรรณรสอยู่ไม่ทันไรนะคะแฟนคลับของพระเอกหนุ่มหล่อหมากปรินก็เริ่มปฏิบัติการโจมตีฝ่ายหญิงในโลกไซเบอร์ซะแล้วล่ะค่ะงานนี้หนุ่มหมากก็เลยต้องขอออกโรงโชว์ความเป็นสุภาพบุรุษปกป้องสาววิวเต็มที่ค่ะอย่าไปแอนตี้เขาเลยครับผมก็เป็นห่วงก็เห็นใจครับผมก็ถ้าเขาโดนข่าวอะไรที่แรงๆก็น่าเห็นใจสำหรับแฟนก็อยากจะบอกให้เข้าใจกันทุกคนครับผมก็รักใครชอบใครนะมันเป็นเรื่องห้ามกันไม่ได้ผมกับวิวนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ครับผมก็อย่าไปแอนตี้อย่าไปคิดอะไรอย่าไปคิดอะไรมากเลยครับผม